สวัสดีครับคลิปนี้มีหูฟัง iSuper Sound Pro Air มารีวิวชมนะครับตัวนี้เป็น True Wireless Smart Earbud นะเป็น Earbud นะครับไม่ใช่ In Ear จะเป็นทรงที่สวมสบายนะครับคล้ายๆกับ AirPods 2 AirPods 3นะครับตัวนี้ก็เป็นหูฟังที่ภาษาไทยเยอะมากออกแบบมาเป็นภาษาไทยคู่มือภาษาไทยทุกอย่างดูดีมากๆนะครับแล้วก็จุดแรกที่ผมรู้สึกชอบก็คือไดเวอร์ขนาดใหญ่นะครับ13มิลลิเมตรเลยนะแล้วก็ Adaptive ANC สามารถที่จะ Noise Cancelling 28 decibel นะครับแล้วก็เป็น High Resolution Audio รวมถึงมีโคเด็ก LDAC นะครับจากนั้นก็จุดหนึ่งที่ผมลุ้นอยู่ว่าจะเสียงดีแค่ไหนก็คือ6ไมโครโฟน AI Noise Cancellation นะครับมีเกมโหมดสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ Standby 40 ชั่วโมงนะครับก็สเปคดูดีเลยทีเดียวมาในนามยี่ห้อ iSuper นะครับตัวแอปพลิเคชันก็สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้เป็น iSuper Play นะครับสำหรับสเปครายละเอียดของเขาก็ตามด้านหลังนะครับเป็นรุ่น Sound Pro Air บลูทูธ 5.3 แล้วถือว่าเป็นบลูทูธที่ stable พอสมควรก็เป็นบลูทูธรุ่นใหม่นะครับระยะในการเชื่อมต่อก็ 10 เมตรระยะเวลาในการชาร์จ 2 ชั่วโมงแล้วก็ระยะเวลาในการฟังเพลง 5 ชั่วโมงนะครับนี่คือเข้าใจว่าเป็นเฉพาะหูฟังชาร์จรอบ1ได้ 5 ชั่วโมงนะครับก็ยังไม่รวมตัวกล่องนะแล้วก็บลูทูธโคเด็กก็รองรับทั้งหมดเลยรวมถึงโปรไฟล์ก็ตามนี้นะครับมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องบ้างนะครับมาพร้อมกับคู่มือที่เป็นเอกสารภาษาไทยนะตัวนี้เป็นควิกไกด์นะครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นภาษาไทยอ่านง่ายเข้าใจง่ายมากตัวนี้เป็นข้อมูลสั้นๆว่าเราสามารถใช้งานผ่านแอปได้ด้วยการสแกนแอปนะครับตามนี้หน้าตาของแอปเขาก็ค่อนข้างดูดีนะครับแล้วก็คู่มือตรงนี้จะเป็นคู่มือภาษาไทยนะภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับดูดีมากผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาให้รองรับกับคนไทยนะครับยิ่งถ้าสเปคสูงคุณภาพดีด้วยนี่คือเยี่ยมเลยฝั่งนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับฝั่งนี้เป็นภาษาไทยโอ้โหดูดีเลยทีเดียวตัวกล่องหูฟังก็ค่อนข้างสวยนะครับเป็นทรงกลมแบนนะนิดหน่อยนะครับทรงสวยดีแบบนี้พกง่ายขนาดเล็กเขียนว่าiSuper นะครับมีไฟสถานะอยู่ตรงนี้เป็นพอร์ต USB-C มีปุ่มกดรีเซ็ตนะครับสามารถกดปุ่มตอนรีเซ็ตได้แต่ปกติแล้วไม่ค่อยได้กดถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อมือถือเครื่องเดียวจริงๆลบออกจากมือถือก็เป็นการรีเซ็ตแล้วนะครับเท่าที่สัมผัสกล่องนะครับดูดีมากๆเป็นวัสดุที่ไม่มีรอยคราบไม่มีรอยนิ้วมือนะเป็นด้านๆกึ่งวาล์วนะครับแล้วก็เป็นคล้ายๆเมทัลลิกสวยดีด้านในนะครับประกอบไปด้วยหูฟังซ้ายขวาที่ค่อนข้างดูโดดเด่นดูขนาดใหญ่นะครับก็ไม่ถึงกับใหญ่มากใส่พอดีหูนะแต่ว่าตัวไดอะแฟรมด้านในเนี่ยขนาด13มิลผมรู้สึกว่าเขาใหญ่กว่าชาวบ้านนะค่อนข้างดูโอเคดีเขาใส่พลาสติกมาให้ด้วยเพื่อรองไม่ให้ใช้งานนะครับถือว่างานละเอียดดีเราต้องแกะพลาสติกออกแล้วเริ่มใช้งานนะครับพลาสติกก็ทำได้ดีครับพลาสติกจะเป็นพลาสติกแบบไม่มีรอยซึ่งตรงนี้เขาก็จะเขียนบอกว่าให้ remove ด้วยนะแล้วการสัมผัสก็จะอยู่ตรงบริเวณลายนิ้วมือตรงนี้เป็นการแตะนะครับบริเวณก้านหัวก้านนะขนาดของกล่องหูฟังก็เล็กๆดีครับพอดีมือผมเลยเกือบกำมิดเลยนะครับรู้สึกว่าชอบกับขนาดเล็กแบบนี้เพราะว่าเวลาใส่กระเป๋าเนี่ยเขาสามารถที่จะใส่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ตุงจนเกินไปนะครับมาดูด้านในเขาจะมีไฟอยู่ตรงนี้เป็นไฟ2ฝั่งเลยนะครับอยู่บริเวณทัชนะซึ่งไฟสีขาวเป็นการบอกว่าชาร์จเต็มแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราปิดลงไปเนี่ยเขาจะชาร์จทันทีเวลาที่เราสวมใส่เข้าไปนะครับถ้าแบตยังไม่เต็มนะเขาก็จะมีขึ้นกระพริบ1ครั้งแป๊บหนึ่งแล้วก็เป็นการชาร์จอยู่นะครับตอนนี้ผมชาร์จมาจนเต็มแล้วตัวหูฟังค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้ดีแล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับมาดูใกล้ๆหูฟังวัสดุหูฟังเป็นวาวนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้จะค่อนข้างมีความด้านผสมลื่นๆนะค่อนข้างดูดีตรงนี้จะเป็นตะข่ายอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นตะข่ายค่อนข้างสวยนะครับขนาดไม่ใหญ่เกินไปเข้าทรงหูพอดีแล้วเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่เป็นเซ็นเซอร์หูด้วยนะครับเวลาที่เราใส่ไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่กระชับเขาก็จะมีการแจ้งเตือนถ้าเราเปิดโหมด Noise Cancelling เนี่ยเขาจะบอกว่าให้ขยับหูฟังทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับด้านไหนที่ไม่สนิทเขาก็แจ้งด้านนั้นว่าให้ปรับเพิ่มขยับนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้จะมีตาข่ายคล้ายๆกับเป็นให้ลมออกตอนที่
เขาไดอะแฟรมสั่นอะไรประมาณนี้นะครับทุกอย่างโอเคสวยงามตรงนี้ก็จะมีไมโครโฟนนะครับแล้วก็ขั้วชาร์จ2ขั้วนะครับโดยรวมออกแบบมาได้ถูกใจผมมากเพราะว่าเขาวางแนวตั้งแบบเนี้ยเขาจะกินพื้นที่น้อยนะครับประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าคุณปิดเข้าไปแล้วเปิดใหม่เขาจะมีแจ้งสถานะโอเคชาร์จแล้วและแบตเต็มแล้วนะครับก็ประมาณนี้พร้อมเชื่อมต่อนะครับผมทดสอบกับ iPhone แล้วก็ Android ทดสอบมา4วันนะครับเท่าที่สัมผัสได้รู้สึกว่าเขาเหมาะกับใช้กับ Android มากกว่า iPhone นะผมไม่แน่ใจว่า iPhone ที่ผมใช้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน13 Pro Max รุ่นเก่าหรือเปล่าเพราะว่าของผมเนี่ยไม่รองรับ LDAC ในแอปเขาจะไม่ขึ้น LDAC นะแต่ว่าพอผมใช้กับมือถือ Android ซึ่งเป็น Xiaomi X6 Pro 5G รุ่นนี้สามารถที่จะรองรับ LDAC แล้วก็ฟังก์ชันเขาดีกว่านิดหน่อยนะครับแล้วเสียงก็โอเคกว่าด้วยพอเปิด LDAC เนี่ยเสียงจะเพราะแล้วก็ได้มิติมากกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนเรื่องการคุยไมโครโฟนผมทดสอบแล้วเสียงที่ได้ยินจากการคุยด้วยไมโครโฟนหูฟังเกือบจะเหมือนกับไมโครโฟนของ iPhone 13 Pro Max เลยนะเขาบอกว่าต่างกันเล็กน้อยเขาตีว่าต่างกันประมาณ 5% นะครับเหมือน 95% จริงๆเหมือน 95% ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเสียงที่รู้สึกเนี่ยก็คือจะมีความก้องขึ้นมาเล็กน้อยแต่ดังเท่าเดิมนะดังดีด้วยแต่มีความก้องขึ้นมานิดนึงแต่ก็โอเคซึ่งผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะเสียงไม่มีทางเหมือนกับ iPhone เป๊ะๆอยู่แล้วนะครับแต่ขอให้ดังปกติก็โอเคนะครับผมทดสอบการใช้งานมา4วันรู้สึกว่าเป็นหูฟังที่ไม่เหมือนใครนะครับเทียบกับ AirPods 4 ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้เป็นของแท้ก็รู้สึกว่าไม่เหมือนเสียงที่ได้รู้สึกว่าเสียงเป็นคนละแนวนะครับสำหรับหูฟังตัวที่เป็น Sound Pro Air เนี่ยแอร์จริงๆรู้สึกได้ถึงความใสรู้สึกถึงความเบาบางพริ้วมากๆนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นทางซ้ายที่เป็น AirPods 4 รู้สึกว่าเขาจะเป็นเสียงที่มิติเหมือนอยู่ในห้องนะครับเป็นห้องขนาดกลางเสียงมันจะเป็นเหมือนอู้อยู่ข้างหูอยู่รอบๆตัวเรานะแต่เทียบกับ Sound Pro Air ตัวนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยเสียงเป็นคนละแนวเลยเหมือนเรานั่งอยู่ข้างสนามฟุตบอลที่ไม่มีคนนะครับมันจะรู้สึกว่าเบาบางพลิ้วแล้วมันไม่มีคำอุดอู้มันเหมือนเสียงไม่ได้มาจากห้องรอบๆตัวเราเป็นมิติเสียงที่มันใสสะอาดกว้างผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงเป็นหูฟังที่ผมอธิบายยากที่สุดเท่าที่ผมใช้มาทั้งหมดประมาณเกือบ30ตัวนะครับให้นึกภาพให้คุณมองว่าเรานั่งอยู่ริมสนามฟุตบอลเสียงเวลาที่เราฟังเนี่ยมันจะจับทิศทางได้ไม่ชัดเท่าไหร่ว่ามาจากไหนแต่เราได้ยินเหมือนลอยอยู่บนหัวเราอะครับประมาณนั้นแต่มันก็ไม่เหมือนลอยอยู่บนหัวเพราะว่ามันเบาบางมันรู้สึกว่าใสเคลียร์แล้วก็สะอาดนะครับเสียงที่ได้มาเนี่ยเวลาที่คุณเปิด LDAC ผ่านแอปในมือถือนะคุณจะได้เสียงที่รู้สึกว่ามันเป็นเสียงที่จับไม่ได้ว่ามันเหมือนหูฟังอันไหนนะครับผมรู้สึกเทียบกับหูฟังที่เป็น AirPods ยังอุดอู้กว่าเลยทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยผมใช้ AirPods แล้วผมรู้สึกว่าไอ้เสียงมันโอเคนะเสียงมันใสแล้วมันรู้สึกว่ามันเคลียร์แล้วมันไม่อุดอู้แต่พอมาเจอiSuper Sound Pro Air รู้สึกว่ามันสว่างกว่า AirPods 4 ที่ผมใช้อยู่ของแท้ด้วยซ้ำไปสำหรับใครที่อยากได้เสียงที่สะอาดสะอ้านเบาบางพลิ้วแต่เวลามีเบสเนี่ยได้ยินแล้วใส่แล้วรู้สึกว่ามิติเคลียร์ใสปิ้งก็แนะนำเลย iSuper Sound Pro Air ตัวนี้เป็นเสียงที่ผมเทียบกับหูฟังที่ผมมีตัวไหนไม่ได้เลยนะครับมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วก็สะอาดสะอ้านดีนะครับมาดูว่าการใช้งานแอปจะเป็นยังไงนะครับแอปที่ใช้งานจะเป็น iSuper Play นะครับตัวนี้นะสามารถสแกน QR Code หรือค้นหาใน Play Store ได้เลย Apple Store ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ Android อยู่แล้วมีฟังก์ชัน LDAC เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสุดยอดมากๆมาดูว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับหลังจากที่คุณเปิดหูฟังคุณก็เชื่อมต่อบลูทูธปกติสแกนด้วยบลูทูธแล้วก็เจอนะครับพอเจอแล้วเนี่ยคุณก็เข้ามาแอปโหลดแอปมาจากนั้นสแกนครับปกติเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาสแกนเขาจะเจอเลยเพราะว่าเขาเชื่อมต่อบลูทูธอยู่แล้วแอปจะไปสแกนบลูทูธแล้วก็เจอหูฟังนะครับหลังจากนั้นคุณจะเจอลักษณะแบบนี้เมนูของหูฟังก็ค่อนข้างดูง่ายนะครับนี่เป็นแอป iSuper บนมือถือค่อนข้างดูง่ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของแบตเตอรี่2ฝั่งนะครับแต่ว่าไม่มีสถานะของกล่องนะถัดมาอื่นๆด้านล่างไม่มีอะไรเป็นการเข้าคอมมูนิตี้ชุมชนมาดูโปรโมชั่นอะไรประมาณนี้แล้วก็ข้อมูล Account ของเราครับก็ไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับหูฟังนะครับส่วนหลัก
ในการควบคุมจะอยู่หน้านี้ครับซึ่งหน้านี้จะมีเมนูอยู่ด้านบนเป็นสเตตัสเพื่อดูข้อมูลปัจจุบันนะครับอื่นๆตรงนี้ก็ไม่มีอะไรถัดมาซาวครับหน้านี้จะเป็นหน้าหลักๆที่ผมใช้งานโดยเฉพาะส่วนบนนะครับส่วนบนตรงนี้จำเป็นมากเสียงสำหรับ default หรือว่าเสียงอื่นๆซึ่งเป็น preset พวกนี้ครับเสียงจะเป็นเสียงที่เบาบางมากๆแล้วผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเสียงที่เบาบางแล้วเบสน้อยเป็นเสียงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วก็ใส่ปิ้งเคลียร์สำหรับคนชอบฟังเพลงเบาๆเบสน้อยๆอะไรประมาณนี้ครับพวกที่เซตที่เขาให้มานะเขาเรียกว่า My Sound Effect แต่จริงๆแล้วคือ EQ นะครับ Equalizer นะตรงนี้เป็น Predefine ซึ่งเขาทำมาให้แล้วเราสามารถปรับเองได้แบบนี้ตามชอบนะครับเนี่ยครับ EQ Advanced Setting นะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมประทับใจผมไม่ได้ประทับใจตรงนี้ผมประทับใจ Adaptive Sound Effect นะครับพอเปิดโหมดนี้ปุ๊บเนี่ยตัวหูฟังเขาจะมีความทุ้มแล้วก็ปรับเสียงใสปรับเสียงกลางทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลยผมชอบเปิดอันนี้เอาไว้แล้วก็ฟังนะครับค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวเลยรู้สึกว่าใสเคลียร์พอผมกลับไปฟัง AirPods ผมรู้สึกว่า AirPods มันอุดอู้นะครับผมเปรียบเทียบกันชัดๆให้ฟังอย่างนี้จะได้เห็นภาพตัวนี้เนี่ยทุ้มจริงเสียงใสระดับหนึ่งจริงถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยสัมผัสiSuper Sound Pro Air ตัวนี้เนี่ยคุณจะไม่เห็นความแตกต่างก็แปลกดีนะผมกลับรู้สึกไปอย่างนั้นนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยพอผมใช้งานตัวนี้แล้วเปิดโหมดนี้เสียงมันจะใสแล้วเคลียร์มีเบสทุกอย่างโอเคแล้วมันจะล่องลอยฟุ้งฟิงใสปิ้งกังวานอะไรของเขานี่แหละครับสุดยอดเลยนะครับอันนี้ยืนยันเป็นการส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบหูฟังตัวนี้นะครับแล้วถัดมา Adaptive Mode ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาทำยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับความสามารถในการตัดเสียงที่เขาเขียนไว้เขาก็เขียนไว้ระบุไว้แล้วว่าตัดเสียงได้ประมาณ25เดซิเบลนะครับพอผมลองทดสอบมาเนี่ยมันได้ไม่มากนะครับตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาควรจะต้องปรับปรุงเพิ่มนะขออนุญาตเรียนตามตรงแต่เรื่องของ Adaptive Sound Effect ตรงเนี้ยซึ่งเป็น Adaptive EQ เนี่ยเขาสุดยอดจริงๆนะครับและอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขามีไว้ให้ก็คือบาลานซ์สำหรับคนที่ได้ยินเสียงไม่เท่ากัน2ฝั่งเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับไม่ค่อยมีหูฟังที่เขาทำเรื่อง Sound Channel Balance ไว้ให้ซ้ายขวาไม่เท่ากันนะคุณสามารถปรับจูนได้อันนี้ปรับจูนระดับ 1% นะครับถ้าเกิดว่าคุณได้ยินเสียงไม่เท่ากันอันนี้เป็นปัญหาแน่นอนคุณจะต้องใช้ฟังก์ชันพวกนี้นะครับตัวนี้ก็ปรับได้ซ้ายขวาดังไม่เท่ากันอันนี้ปรับได้ครับแบบนี้เลยนะครับแล้วถัดมาอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคก็คือเรื่อง Setting ครับ Setting มีให้ปรับทัชปรับได้นะครับดับเบิลทัชปรับได้ทั้ง2ฝั่งแล้วก็ทริปเปิลทัชแตะ3ครั้งเรื่องของการแตะสัมผัสเนี่ยแม่นเป๊ะเลยรู้สึกว่าโอเครู้สึกดีเวลาแตะแล้วก็ไม่ต้องกดแรงด้วยนะแตะมันจะไม่ได้เข้าไปกดดันหูเรานะครับแค่แตะเบาๆก็ทำงานแล้วก็ timing สามารถที่จะกำหนดให้ power off ได้แล้วก็สามารถที่จะ anti white noise ได้ก็คือเป็นเสียงลมนะครับระดับหนึ่งนะตัวนี้สามารถช่วยได้เวลามีเสียงพัดลมหรือใช้อะไรพวกนี้เนี่ยก็ผมเปิดไว้ default อยู่แล้วนะครับอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบแล้ว iPhone ไม่มีก็คือ LDAC ตัว LDAC เนี่ยเวลาคุณเปิดเนี่ยคุณจะได้รู้สึกถึงความมีมิติรู้สึกถึงความใสรู้สึกถึงความเคลียร์ชัดของเครื่องดนตรีนะครับผมลองมาพอสมควรแล้วอันนี้อธิบายให้ฟังประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ2หูฟังได้นะตัวนี้ก็เป็น Dual Device Connection ถ้าเกิดว่าคุณเปิดโหมดนี้เขาจะปิด LDACนะครับสามารถเชื่อมต่อได้2หูฟังสลับกันได้เลยเหมือน AirPods เลยก็คือเราเชื่อมต่อไว้พร้อมกันถ้าเกิดว่าเราเล่นเครื่องนี้เขาจะดังที่เครื่องนี้ถ้าเราหยุดเครื่องนี้เรามาเล่นเครื่องนี้เขาก็จะจับสัญญาณเครื่องนี้แล้วก็ดังจากทางขวานะครับเล่นทางซ้ายก็ดังมาหยุดทางซ้ายเล่นทางขวาก็ดังนะครับเขาสลับกันอัตโนมัตินะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับเกมโหมดก็ทำได้ดีเกมโหมดสามารถที่จะเล่นได้ปกติถ้าเกิดว่าเป็นมือถือเร็วๆหน่อยเนี่ยเขาไม่กระตุกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมือถือช้าหน่อยก็ใช้วิธีเปิดเกมโหมดช่วยเพราะว่าเขาจะดรอปสัญญาณลงนะครับถือว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไรส่วน Sleep Mode ก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้พอเปิด Sleep Mode เนี่ยเขาจะปิดแกดเจอร์ปิดไม่ให้สัมผัสด้านข้างสามารถใส่นอนได้นะครับก็จะอยู่แบบนั้นแต่จริงๆแล้วพอนอนตะแคงนี่ผมว่ามันไม่น่ารอดนะครับถ้านอนตะแคงอาจจะทับหูได้เป็นหูฟังที่ออกแบบมาให้ใช้ใส่นอนระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เหมาะกับการใส่นอนแบบจริงจังนะครับผมเชื่อว่าการตะแคงนี้มีผลแน่ๆนะครับแล้วก็เฟิร์มแวร์อัปเดตสามารถที่จะกดได้นะครับแล้วก็ถัดมาอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นหูฟังทำนะครับก็คือการรีเซ็ตเป็น default ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรคุณใช้งานฟังก์ชันไหนไม่ได้รู้สึกว่าตัวหูฟังผิดปกติคุณรีเซ็ตเป็น default
ค่าเซตติ้งต่างๆทั้ง EQ ทั้งการเซตค่าทั้งการปรับที่คุณปรับมารีเซ็ตเป็น default เขาก็จะรีบูตเองเขาจะบอกว่ารีบูตแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็เชื่อมต่อกลับมาตึ้งก็ใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็เปิดโหมดต่างๆกลับไปตั้งค่าใหม่ตั้งค่าง่ายมากนะครับส่วนรีเซ็ตเป็น Factory ก็คือการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็จะมีเรื่องของผู้ผลิต Mac Address Firmware อะไรประมาณนี้นะครับก็ตามนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเมนูนี้หรอกผมมี Reset to Default ไปครั้งหนึ่งรู้สึกว่าผมไปตั้งค่ามันเยอะไปหน่อยนะครับผมก็รีเซ็ตเลยง่ายดีนะครับเขาทำออกมารองรับหมดแล้วใช้งานง่ายนะครับโดยเฉพาะเรื่องเสียงเนี่ยเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากๆนะครับไม่เหมือนใครจริงๆหาตัวเปรียบไม่ได้เลยผมก็ใช้วิธีลองไปเรื่อยๆเพื่อหาจุดเด่นของหูฟังแต่ละตัวซึ่งหูฟัง Sound Pro Air ตัวนี้มีจุดเด่นหลายจุดนะครับโดยเฉพาะการใช้กับ Android ผมรู้สึกว่าเข้ากันดีมากๆโดยฟังก์ชันของ LDAC แล้วก็เปิด Adaptive EQ เนี่ยสุดๆไปเลยนะครับทำให้เราได้ยินเสียงใสเขาเป็น HD อยู่แล้วจากที่เขาระบุไว้ซึ่งก็ใช่เต็มเป๊ะๆเลยนะครับเขาเขียนว่าของเขาเนี่ยเป็น Adaptive ANC อยู่แล้วก็เป็น High Resolution Audio LDAC นะครับมีไมโครโฟน6ตัวนะครับผมทดสอบกับ Workshop โอเคผ่านนะครับใสปิ้งเลยเสียงเคลียร์ชัดดีส่วน 8D Sound ก็โอเคชัดซ้ายขวาเสียงใสปิ้งเลยเป็นมิติเสียงใสนะพอผมกลับมาฟัง AirPods ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเสียงใสสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ Sound Pro Air เสียงใสกว่าผมลองกับคลิปที่เป็น Interstellar ฉากที่เป็นระเบิดตรงเนี้ยก็เสียงที่ได้จากคลิปนี้ก็จะเป็นเสียงเบาๆเหมือนเอียบัดแต่มีความกระหึ่มนะผมก็รู้สึกว่าเขาทำได้ดีเรื่องของเสียงเรื่องของมิติเรื่องของกระหึ่มแอมเบียนอะไรพวกนี้ได้ครบครับแต่ก็ไม่ใช่เสียงแบบอินเอียร์ไม่ได้อุดอู้รู้สึกถึงมีความใสกระหึ่มอยู่ไกลๆนะครับเพราะดีสำหรับการใช้งานก็รู้สึกว่าอาจจะพูดดีหน่อยๆนะครับเป็นเสียงไม่ได้กระโชกโคกฮากและไม่ได้อุดอู้ด้วยสำหรับฉากนี้เนี่ยเสียงเขาก็จะแอมเบียนแต่ไม่หนักนะครับมีเสียงกระหึ่มอยู่ในตัวแล้วก็เวลาที่เสียงคลื่นน้ำเวลาเดินผ่านน้ำจุ๋มจำเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันก็มีครบน่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหูเป็นสำหรับเสียงคนที่ชอบฟังดูหนังแบบสบายๆนะครับดูเหมือนแทบจะไม่ได้ใส่หูฟังเลยเหมือนกับว่าเราดูผ่านโฮมเธียเตอร์ต้องบอกประมาณนั้นเสียงมันเบาบางแล้วก็มันใสเคลียร์ดีนะครับเสียงพูดชัดผมก็รู้สึกว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่เป็นการผ่อนคลายไปในตัวนะการดูหนังแบบแอมเบียนครบมิติครบเสียงเบสมีทุกอย่างได้กระหึ่มได้แต่ว่ากระหึ่มแบบพลิ้วๆบางๆเนี่ยมันก็รู้สึกอีกแบบนึงรู้สึกผ่อนคลายมันไม่ได้แบบเต็มที่กับหูฟังเหมือนกับเวลาเราใช้อินเอียร์นะครับถือว่าเป็นหูฟังที่ทำเสียงได้คมมากๆนะครับอย่างตรงเนี้ยจะมีเสียงเครื่องดนตรีเป็นเสียงกีตาร์หรือเสียงเปียโนนี่แหละนะครับติ้ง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 แล้วเสียงคมดีเสียงมันจะใสปิ้งปิ้งมันจะบางมันจะกรีดออกมาบริเวณที่เป็นเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดีดนะครับตัวนี้ถือว่าเขาทำได้ดีนะครับส่วนเรื่องเสียงเบสก็โอเคเป็นเสียงไม่ได้กระหึ่มมากมายเป็นเสียงที่มิติใสๆนะครับถือว่าเพียงพอกับการฟังสบายๆนะครับผมก็ลองไปเรื่อยๆนะครับลองเพลงที่เป็น Trouble is a Friend ตัวนี้ก็ถือว่าเสียงออกมาได้ดีนะครับเพราะดีเสียงเบสมาเสียงใสมาแล้วก็ฟังสบายด้วยฟังสบายกว่าหูฟังที่เป็น AirPods ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มิติมันจะต่างกันตัวหูฟัง Sound Pro Air จะมิติใสกว่าผมชอบ Sound Pro Air ตรงมิติใสกว่าเวลาที่เราอยากสบายๆผ่อนคลายเนี่ยตัว AirPods 4 มันทำไม่ได้สู้ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะเพลง Lady Gaga เพลงนี้นะครับ Always Remember Us This Way เนี่ยครับรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆหูฟังเข้ากับเพลงนี้มากๆผมฟังน่าจะ 5-6 รอบได้ครับและยังฟังต่อนะแล้วก็ดูวีดีโอไปด้วยรู้สึกฟินมากๆนะครับตัวนี้ผมก็จะปรับเป็นวิดีโอซึ่งใน iPhone เนี่ยเขาปรับเป็นวิดีโอไม่ได้เราต้องดูใน Android นะครับแล้วก็เสียงใน Android มันดีอยู่แล้วเข้ากันได้อยู่แล้วเปิด LDAC อยู่ณตอนนี้นะครับเสียงรู้สึกว่าผมเข้าถึงบรรยากาศของคนร้องสดมากๆเสียงผีปากเสียงลูกคอของ Lady Gaga จะออกมาเลยนะครับจังหวะที่เป็นลูกเอื้อนลูกคอเนี่ยออกมาเต็มชัดๆรู้สึกใสปิ้งเลยรู้สึกว่าชอบผมก็อยากฟังเพลงนี้เรื่อยๆจังหวะเนี่ยครับจังหวะลูกคอของ Lady Gaga จังหวะเนี่ยสุดๆเลยรู้สึกมีความสุขกับจังหวะนี้มากๆครับ
ผมก็ลองทดสอบไปเรื่อยๆครับตามเพลย์ลิสต์ที่ผมมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงก็จักรพันธ์เพลงของยิงทิติการแล้วก็เพลย์ลิสต์เพลงอินเตอร์เลิฟพวกนี้ครับทั้งหมดเลยลองไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆทุกอย่างโอเคดีครับยิ่งเพลงของคาริเบียนซอมบี้เนี่ยเพราะมากๆแล้วก็เสียงคมชัดออกมาแต่ก็จะเป็นเพลงที่ไม่มีเบสอยู่แล้วนะเบสได้น้อยเพลงซอมบี้นะครับแต่ก็ให้เสียงมิติที่ดูสดใสแล้วดูกังวานดูมิติกว้างๆพลิ้วล่องลอยอยู่ในอากาศอะไรประมาณนี้ครับหูฟังตัวนี้ทำออกมาได้เป็นลักษณะนี้นะครับแต่พอเป็นเพลงที่มีเสียงกระหึ่มต้องการเบสเขาก็มาเพราะว่าเขาเป็น Adaptive EQ นะครับผมชอบเปิด Adaptive EQ ค้างไว้นะแล้วก็ทั้งดูหนังทั้งฟังเพลงแล้วก็อื่นๆก็จะเน้นไปที่ Adaptive EQ นะครับเหมือน Adaptive EQ ของรุ่นนี้เขาทำงานตลอดเวลาถ้าใช้หูฟังตัวนี้อยู่นะครับตรงเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยผมเปิด Adaptive EQ ทิ้งเอาไว้รวมถึง Adaptive Noise ก็เปิดเอาไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้งานไป 3-4 วันรู้สึกว่าฟินมากๆก็ถ้าเกิดใครมีงบไม่แพงมากรุ่นนี้ก็น่าใช้มากๆครับสำหรับ Android นะโดยเฉพาะคนที่ใช้ Android เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะครับเปิด Adaptive EQ เปิดเรื่องของ LDAC ฟังก์ชันต่างๆที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องเนี่ยครบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น iPhone ผมรู้สึกว่ามันยังมีความที่เปิด LDAC ไม่ได้แล้วเสียงบางอย่างเนี่ยมันจะสู้ Android ไม่ได้นะครับก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้ท่านใดที่ต้องการให้ทดสอบตรงไหนมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทดสอบเพิ่มแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆประมาณนี้เอาหูฟังที่รู้สึกว่าเสียงดีมาแนะนำมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าไม่เหมือนใครเลยจริงๆจากที่ผมใช้งานมาแล้วเทียบทั้งหมดนะครับเสียงจะใสกังวานแล้วก็กว้างเสียงจะล่องลอยเหมือนกับที่เขาตั้งชื่อว่า Sound Pro Air เลยครับพลิ้วไหวฟรุ้งฟริ้งมากๆเสียงเบสก็มีดูหนังก็กระหึ่มพอจะเป็นเสียงที่เพราะเสียงเพลงแต่ละสไตล์เขาจะมีการปรับ Adaptive EQ ให้นะครับเสียงมันจะลงตัวตลอดเวลานะครับก็เอามาให้ชมประมาณนี้ท่านใดที่ต้องการรายละเอียดหูฟังตรงนี้ก็สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูได้เลยสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ